มาดามนะครับนอนมาตลอดทางเลยครับไปดูวิวข้างทางกันดีกว่าสวยงามมากเลยนะครับปกคลุมยอดเขามีแม่น้ำลำธาร ตอนนี้นะครับเป็นเวลา2 ทุ่มนี่ก็เขาเรียกมีน้ำตกด้วยนะครับเข้าโมงแล้วครับเจอแล้วครับหิมะตัวเป็นๆนะครับ